สวัสดีนะครับวันนี้จะมาเล่น Angry Birds Space กันนะครับก็เดี๋ยวไปเล่นกันเลยนะครับเดี๋ยวผมขอลดเสียงนะมันจะดังไปนิดนึงนะซึ่งตอนนี้เสียงผมก็เบาอยู่แล้วโอ้อีเวนต์อะไรนะครับ Space Eagle a free gift from Angry Birds Transformer นะครับก็ไปดาวน์โหลดมันมานะครับขณะนี้ผมยังไม่ผ่านสักทีเลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาลองเล่นผ่านเลยนะครับว่าจะผ่านกันไหมสำหรับใครที่มีเทคนิคการผ่านด่านนี้ก็ช่วยบอกผมกันด้วยนะครับโอ้ผิดนะครับก็เดี๋ยวเอาพวกนี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าผมอ่านอันนี้ก็แล้วไปนะครับนี่นะครับเราต้องโจมตีมันให้ได้นะครับเฮ้ยตกไปตายสิตูมไม่ตายนะครับไอ้พวกเนี้ยเราต้องโจมตีเอาไม่ตายนะเหลือตัวหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวลองใหม่กันนะครับคลิปนี้เราต้องไม่ผ่านนะนั่นคือผมกากที่สุดแล้วนับโอ้ใช่ผมนึกไปว่าเราต้องโอ้ยทำไมมันยึกยักขนาดนี้นี่นะครับเราต้องโจมตีแบบนี้ก่อนนะครับสำหรับคนที่เทคนิคผมนะครับผมว่าก็หยอดไปครับนะครับก็เปิดเสียงลงไปนะครับงั้นก็จะต้องฆ่ามันได้ สุดท้ายก็ฆ่าไม่ได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับคนที่มีวิธีเทคนิคผ่านๆงั้นก็ช่วยบอกผมกันนะครับบอกได้ในIDไลน์ผมนะครับ0933451287นะครับบอกแอดมาเยอะๆนะครับผมอยากมีเพื่อนพอดีนี่ครับนี่ได้แล้วนะครับตายไหมครับมาดูกันคำตอบคือไม่ตายนะครับแล้วไปเสียตัวให้ยากทำไมนะครับก็ด่านต่อไปนะครับด่านนี้ใครที่ไม่รู้เทคนิคนะครับก็ช่วยบอกผมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากที่ชมนะครับช่วยกันไลค์แล้วก็แชร์หรือมันก็กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย